การทนทุกข์ก่อให้เกิดสิ่งดีได้หรืออิสอัคเติบโตและมีลูกชายชื่อว่ายาโคบต่อมายาโคบก็มีลูกชาย12 คนมีลูกคนหนึ่งที่ยาโคบรักมากกว่าลูกคนอื่นๆชื่อว่าโยเซฟเพราะเหตุนี้พวกพี่ชายจึงเกลียดโยเซฟวันหนึ่งขณะที่พี่ชายพาฝูงสัตว์ไปทุ่งนาพวกเขาก็พูดกันว่าให้เราฆ่าโยเซฟเถิดแต่แล้วก็เปลี่ยนใจและขายเขาให้กับพวกพ่อค้าที่เดินทางไปอียิปต์แทนจากนั้นพวกพี่ชายก็กลับไปบ้านและบอกพ่อว่าโยเซฟถูกสัตว์ป่าฆ่าตายที่อียิปต์โยเซฟถูกขายไปเป็นทาสแต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเขาโยเซฟกลายเป็นคนโปรดของเจ้านายการงานทุกอย่างที่โยเซฟทำก็ประสบความสำเร็จแต่แล้ววันหนึ่งโยเซฟถูกกล่าวหาว่าทำผิดทั้งที่เขาไม่ได้ทำคนที่มีอำนาจก็หลงเชื่อคำโกหกนั้นทำให้โยเซฟต้องติดคุกพระเจ้ายังสถิตอยู่กับโยเซฟและทำให้เขามีความสามารถในการทำนายฝันในภายหลังกษัตริย์อียิปต์ได้เรียกตัวเขาไปเข้าเฝ้าในพระราชวังกษัตริย์บอกโยเซฟว่าเรามีความฝันหนึ่งซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถทำนายได้เราได้ยินว่าเจ้าทำนายฝันได้โยเซฟจึงตอบว่าตัวข้าเองไม่สามารถแต่พระเจ้าคือผู้กระทำกษัตริย์เล่าความฝันที่ทำให้กังวลใจพระเจ้าช่วยให้โยเซฟแปลความหมายของความฝันนั้นได้ซึ่งเป็นคำทำนายว่าแผ่นดินจะมีความอุดมสมบูรณ์ในอีก7 ปีหลังจากนั้นจะเกิดการกันดารอาหารครั้งใหญ่อีก7 ปีโยเซฟพูดว่าพระเจ้าได้เปิดเผยสิ่งที่พระองค์จะทำให้เกิดขึ้นดังนั้นขอให้ฝ่าบาทแต่งตั้งใครสักคนที่จะกักตุนเสบียงอาหารให้เพียงพอสำหรับช่วงปีที่กันดารกษัตริย์ตอบว่าพระเจ้าได้สำแดงทั้งหมดนี้แก่เจ้าดังนั้นคงไม่มีใครที่จะมีความรู้และสติปัญญาเทียบเท่ากับเจ้าอีกแล้วกษัตริย์จึงแต่งตั้งโยเซฟให้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดรองลงมาจากพระองค์ในอียิปต์กษัตริย์บอกกับโยเซฟว่าเราให้เจ้ามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดมีเพียงเราเท่านั้นที่ใหญ่กว่าเจ้า7 ปีต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วภูมิภาคนั้นแต่มีอาหารเพียงพอในอียิปต์เพราะโยเซฟได้เตรียมการล่วงหน้าไว้ในคานาอันบ้านเกิดของโยเซฟการกันดารอาหารนั้นรุนแรงมากจนยาโคบต้องส่งพี่ชายของโยเซฟไปซื้ออาหารที่อียิปต์เมื่อพี่ๆมาถึงอียิปต์พวกเขาพบกับโยเซฟขณะก้มลงกราบชายคนสำคัญนี้พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่คือน้องชายที่ตนขายให้เป็นทาสแต่โยเซฟจำพวกพี่ๆได้โยเซฟได้ทดสอบพี่ชายจนแน่ใจว่าพวกเขามีความซื่อสัตย์ต่อเขาในที่สุดเขาจึงเปิดเผยตัวตนว่าเขาคือน้องชายที่พลัดพรากมานานพวกพี่ชายตกใจและหวาดกลัวเพราะคิดว่าโยเซฟจะแก้แค้นแต่โยเซฟพูดว่าพวกพี่อย่ากลัวเลยสิ่งที่พวกพี่ตั้งใจทำร้ายฉันพระเจ้าได้เปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่องดีพระเจ้านำฉันมาที่นี่เพื่อจะได้ช่วยชีวิตคนจำนวนมากรวมถึงครอบครัวของเราด้วย
จากนั้นโยเซฟได้เชิญชวนยาโคบพ่อผู้ชราและครอบครัวทั้งหมดให้ย้ายมาอยู่อียิปต์เพราะที่นั่นมีอาหารมากมายพระเจ้าเริ่มอวยพรชนชาติอื่นๆผ่านทางลูกหลานของอับราฮัมตามที่พระองค์สัญญาไว้ถ้าพระเจ้าสามารถทำให้เกิดเรื่องดีผ่านการทนทุกข์มีด้านใดในชีวิตของคุณที่อยากเชิญพระเจ้าเข้ามา